ร้องคนเดียวมาสักพักแล้วอยากฟังคนอื่นร้องบ้างไหมครับอยากช่วงนี้รับติดไฟเดินกำลังมาแรงใช่ไหมแต่ร้องคนเดียวมันก็คงจะไม่ได้นะมีใครไปดูเสือชนิดเก้งบ้างครับวันนี้ผมจะเอานายเอกเสือชนิดเก้งมาร้องเพลงนะครับผมขอเสียงให้กับมะปรางหน่อยครับผมเอาเลยยังจับเนื้อไม่ค่อยได้เลยครับบางทีจะพยายามจะเล่นจะไม่เจอกันจนเหงาไม่ไหวไม่ได้ทิ้งไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครเป็นแบบนี้แค่อยากให้รู้เอาไว้ว่าไงครับตื่นเต้นไหมเพื่อนโอ้ตื่นเต้นมากนี่คือผมลากมันมาร้องเพลงเลยนะฮะผมไม่เคยรู้ว่ามันร้องเพลงได้ดีขนาดนี้นะฮะเวลาไป
เคยเห็นในสตอรี่ว่าร้องเพลงได้นะเราคุณไม่เพียงไม่คิดว่าจะร้องเพราะขนาดนี้ร้องเพราะไหมครับขอบคุณค่ะอยากให้มีซิงเกิลของมะปรางไหมครับเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ไหนๆมาทั้งทีแล้วเพลงเดียวก็น้อยไปกับเพื่อน